ก็นี่แหละประวัติศาสตร์เคยเห็นหมอกหลายปะนี่เหลียวไปเห็นอย่างเลยตอนนี้เวลา7:43นี่ครับมีคนตะมีเลยนี่ครับเนี่ยเดี๋ยวไปเห็นงัวเลยคนตะมีเลยนี่แต่ว่าอากาศไม่ค่อยหนาวปานใดบ้านเมืองเลยป่ะมันสิหนาวอีก7:43เดี๋ยวไปเห็นงัวเลยพุ่นมืดหมอกบ้านเมืองเลยมึงเลขบ้านเมียก็เป็นสิละมึงเลยหน้ากอกหมูพุ่นหมอกพี่น้องเอ้ยหมอกลำบกนะครับลำบกฝุ่นเนาะเดี๋ยวเป็นถนนเลยครับถนนใหญ่เลยครับตรงนั้นโอเคครับ